คนไข้ก็จะถามนะคะว่าคุณหมออาหารอย่างนี้ทานได้ไหมและน้ำดื่มอย่างนู้นทานได้หรือเปล่าวันนี้หมอจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะวันนี้หมอก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเวลาหมอจะตอบคำถามคนไข้ค่ะว่าอาหารอย่างไหนทานได้อาหารอย่างไหนควรเลี่ยงหมอมีหลักการในการดูยังไงบ้างนะคะไตเรื้อรังนะคะเราก็แบ่งออกเป็น5ระยะนะคะ1 2 3 4 5แบบนี้นะคะในกลุ่มที่3ยังแบ่งแยกย่อยออกเป็น 3A แล้วก็ 3B แล้วก็ในไตเรื้อรังระยะที่5ค่ะจะแบ่งเป็นไตระยะที่5ที่ยังไม่ได้ฟอกเลือดไตยังไม่ได้ล้างช่องท้องไตระยะที่5ที่ฟอกเลือดแล้วก็ไตระยะที่5ที่ล้างทางช่องท้องนะคะซึ่งในรายละเอียดของอาหารที่คนไข้ควรจะเลือกทานในแต่ละระยะค่ะจะมีความแตกต่างกันโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะก็คือไตระยะแรกๆที่หมอจะพูดบ่อยๆนะคะก็คือไตระยะ1ระยะ2แล้วก็ระยะ 3A ค่ะส่วนใหญ่คนไข้ในกลุ่มนี้ค่ะค่าการทำงานของไตยังไม่ได้แย่มากนะคะดังนั้นการปรับสมดุลการเคลียร์เกลือแร่ต่างๆรวมทั้งของเสียค่ะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะปกตินะคะกลุ่มนี้ยังสามารถที่จะทานอาหารได้ใกล้เคียงกับคนทั่วไปค่ะโดยหลักๆเราก็จะแนะนำคุมอาหารเค็มกับอาหารไขมันนะคะแต่ว่ากลุ่ม 3B ขึ้นไปนะคะ 3B 4 5ที่ยังไม่ฟอกเลือด5ที่ฟอกเลือดแล้ว5ที่ล้างไตแล้วค่ะกลุ่มนี้ค่าการทำงานของไตจะเริ่มเสื่อมไปมากพอสมควรทำให้การเคลียร์ของเสียแล้วก็การขับเกลือแร่บางตัวมีผิดปกติไปดังนั้นกลุ่มนี้จะมีความละเอียดที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะโดยอาหารที่จำเป็นจะต้องระวังในคนไข้กลุ่มนี้เป็นพิเศษก็อย่างเช่นน้ำโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสนะคะข้อต่อไปก็คือเราจำเป็นจะต้องมาดูผลเลือดนะคะแล้วก็การดูอาหารที่เหมาะสมกับตัวเราเองนะคะเป็นรายบุคคลอย่างเช่นสมมุติว่าหมอบอกว่าไตเรื้อรังระยะ4ระยะ5ค่ะโดยแนวโน้มแล้วค่าโพแทสเซียมน่าจะค่อนข้างสูงค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเจาะเลือดมาในช่วงนั้นแล้วปรากฏว่าโพแทสเซียมของตัวเราเองค่ะต่ำอันนี้ก็ยังสามารถที่จะทานอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงได้นะคะเช่นรอบนี้โพแทสเซียมต่ำแล้วก็ทานอาหารโพแทสเซียมเยอะหน่อยได้แต่ว่าพอเราเจาะเลือดครั้งต่อไปถ้าเกิดค่าเกลือแร่โพแทสเซียมเริ่มสูงแล้วอันนี้เราก็จำเป็นจะต้องเริ่มจำกัดอาหารโพแทสเซียมแล้วนะคะดังนั้นการที่จะตอบว่าคนไข้สามารถทานอะไรได้บ้างก็ขึ้นกับข้อแรกนะคะคนไข้เป็นไตแบบไหนคนไข้เป็นไตระยะไหนนะคะข้อที่2ก็คือผลเลือดของคนไข้นะคะอันนี้ก็คือสำคัญที่สุดเพราะว่าบางทีตัวเราเองผลเลือดไม่เหมือนกับคนอื่นๆในระยะเดียวกันค่ะอาหารที่เราทานก็ปรับเปลี่ยนขึ้นกับผลเลือดของตัวเราเองนะคะข้อที่3ก็คือการที่หมอจะตอบว่าอาหารแบบนู้นสามารถทานได้อาหารแบบนี้ทานได้นะคะอันนี้หมอก็ตอบเนื่องจากเหตุผลที่ว่าคนไข้โดยส่วนใหญ่นะคะแนวโน้มของผลเลือดควรจะเป็นแบบไหนแล้วก็อาหารที่คนไข้ถามค่ะมีปริมาณเกลือแร่ตัวนั้นหรือว่าสารอาหารตัวนั้นมากน้อยเท่าไหร่อย่างไรก็ตามนะคะก็จะขึ้นกับปริมาณอาหารจริงๆที่คนไข้ได้ทานเข้าไปหมอสมมุติค่ะว่าคนไข้ค่ะมีเกลือแร่โพแทสเซียมที่อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างปกติอันนี้ค่ะหมอก็อาจจะบอกว่ายังสามารถที่จะทานอาหารโพแทสเซียมสูงได้บ้างนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าคนไข้ก็จะเลือกทานเฉพาะอาหารที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงอย่างเดียวตลอดทั้งวันแล้วก็ในปริมาณที่สูงค่ะด้วยปริมาณโพแทสเซียมหรือเกลือแร่ใดๆที่สูงเกินขนาดที่ควรจะได้รับต่อวันสุดท้ายก็จะทำให้ค่าเกลือแร่ของคนไข้สูงอยู่ดีนะคะดังนั้นเป็นเหตุผลที่หมอแนะนำว่าอาหารนะคะก็ควรจะทานสลับกันไปมานะคะเพราะว่าถ้าเกิดอาหารไหนค่ะมีเกลือแร่ตัวไหนที่สูงแล้วเราก็ทานตัวนั้นไปเรื่อยนะคะก็เกลือแร่ตัวนั้นก็จะสูงมากขึ้นกลับกันนะคะเช่นสมมุติคนไข้มีเกลือแร่ฟอสฟอรัสที่สูงมากแล้วอะค่ะแล้วก็หมอบอกให้จำกัดเกลือแร่ฟอสฟอรัสแต่ว่าคนไข้อะค่ะทานอาหารแทบไม่ได้เลยนะคะอันนี้ค่ะคนไข้ก็ยังสามารถที่จะทานอาหารที่มีฟอสฟอรัส
สูงได้นะคะถ้าเกิดว่าเราทานแบบได้ปริมาณน้อยมากๆในปริมาณอาหารที่ได้รับฟอสฟอรัสต่อวันนั้นนะคะมันก็จะไม่เกินนะคะแม้ว่าอาหารนั้นจะมีฟอสฟอรัสสูงมากแต่ทานได้ปริมาณน้อยมากๆอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นสุดท้ายก็คือว่าอาหารค่ะไม่ว่าจะมีเกลือแร่แบบไหนสูงหรือต่ำก็คือควรจะทานข้อ1ควรจะทานสลับกันไปแล้วก็ข้อ2ก็คือไม่ควรจะทานปริมาณที่มากเกินไปนั่นเองนะคะสุดท้ายก็คือไปเช็คเลือดอีกทีหนึ่งนะคะถ้าเกิดผลเลือดนั้นเองยังมีค่าเกลือแร่ที่สูงอยู่หรือว่าสูงมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้หมอคิดว่ายังไงก็ต้องตัดใจนะคะก็นึกถึงสุขภาพของตัวเองเป็นหลักก่อนนะคะสำหรับวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่มีคำถามค่ะสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะและท่านใดที่อยากจะให้หมอทำวิดีโอเรื่องไหนค่ะก็แนะนำได้เช่นกันนะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ